สวีชูอินเธอเกิดมาในครอบครัวแม่ทัพทำให้เหล่าองค์ชายต้องการแต่งงานกับเธอเพราะหวังอำนาจทางการทหารเพื่อขึ้นเป็นใหญ่ในแผ่นดินเพราะเธอคือคนเดียวที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นองเลือดเมื่อหลายปีก่อนของตระกูลจึงได้กุมอำนาจทางการทหารหลายแสนนายในมือแต่เพราะเธอรู้ทันแผนการชั่วของพวกเขาจึงหลอกล่อให้ชายขาพิการหลงกลเพื่อให้เป็นสามีของเธอหลีกเลี่ยงการถูกจับคุมถุงชนแต่งงานทางการเมืองพวกเขาทั้งสองจึงมีสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันทำให้แผนการที่ชายพิการวางหมากเอาไว้ตั้งแต่แรกลงล็อกทุกอย่างเข้าที่เข้าทางไปหมดเพราะชีเสิร์ฟงานแต่งงานระหว่างทั้งสองคนจึงถูกจัดขึ้นทันทีเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของราชวงศ์เพราะแท้ที่จริงแล้วชายขาพิการคือองค์รัชทายาทที่ใครๆต่างมองว่าไร้ประโยชน์แต่แท้จริงแล้วนั้นเขาคือมัจจุราชในเงามืดที่เสแสร้งแกล้งทำเป็นคนพิการก็เท่านั้นในคืนเข้าหอระหว่างที่สวีชูอินเธอรอเจ้าบ่าวของตัวเองอยู่ในห้องมีมือสังหารกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาใหม่จะเอาชีวิตเธอจึงต้องใช้ทักษะการต่อสู้อันยอดเยี่ยมของตัวเองจัดการมือสังหารเหล่านั้นก่อนใช้ชุดดำใส่หน้ากากลายสิงพยักจะโผล่ออกมาจากเงามืดและช่วยเธอเอาไว้แถมยังหยอกเย้าเธอเล่นยั่วโมโหให้เธอคลุ้มคลั่งที่ไม่สามารถจัดการโจรชั่วลามกได้ทำให้เขาพึงพอใจมากก่อนจะกล่าวทิ้งท้ายกับเธอก่อนไปว่าเขาจะมาทวงหนี้บุญคุณที่ช่วยชีวิตเธอในครั้งนี้อีกแน่นอนแล้วเจอกันซึ่งชายชุดดำสวมหน้ากากแท้จริงแล้วก็คือชายขาพิการองค์รัชทายาทสามีของเธอที่เพิ่งแต่งงานกันสดๆร้อนๆไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาแม้ว่าภาพลักษณ์ภายนอกที่เขาสร้างให้คนอื่นเห็นเขาจะถูกมองว่าเป็นคนพิการไร้ประโยชน์แต่เพราะตำแหน่งของเขาทำให้องค์ชายหลายคนต้องการที่จะกำจัดเขาให้พ้นทางในคืนวันแต่งงานมือสังหารจึงถูกส่งมาเล่นงานทั้งเขาและเธอแต่เพราะอยากรู้ฝีมือของภรรยาคนสวยที่เพิ่งได้มาจึงปล่อยให้เธอโชว์ฝีมือการต่อสู้ไปก่อนจากนั้นค่อยออกไปช่วยและหยอกเย้าเธอเล่นเพื่อต้องการลองใจเมื่อรู้ว่าเธอไม่ใช่แมวน้อยแต่คือแม่เสือสาวที่เพิ่งโตเต็มวัยก็รู้สึกตื่นเต้นและพอใจมากที่ตนนั้นเลือกคนไม่ผิดเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงเจียงหยุนเซิงองค์รัชทายาทในคราบชายพิการอ่อนแอขี้โรคก็ให้องครักษ์พาเขาไปส่งที่ห้องหอเพื่อพบเจ้าสาวของตนและขอโทษเธอที่วันนี้เกิดความวุ่นวายขึ้นนี่คืนแต่งงานของพวกเขาพร้อมตีหน้าเศร้าที่ทำให้เธอต้องมาแต่งงานกับผู้ชายขาพิการไร้ประโยชน์เช่นตนทั้งที่เธอสามารถหาสามีที่ดีกว่าเขาได้อีกมากมายสวีชูอินจึงบีบน้ำตารู้สึกละอายใจเพื่อหวังให้เขาเห็นใจจะได้เผด็จศึกคืนนี้ได้สำเร็จเพราะหวังจะมีลูกไว้ใช้ต่อรองกับเขาในอนาคตแต่สามีของเธอกลับรู้ทันโน้มตัวหยิบขวดยาที่เธอเตรียมเอาไว้ใต้หมอนออกมาทำให้เธอตกใจเพราะกลัวถูกเขาจับได้จึงเล่นละครตบตาเขาว่าเธอเป็นโรคนอนไม่หลับต้องกินยาก่อนนอนทุกคืนเพื่อรักษาและทำท่าจะร้องไห้เขาจึงห้ามเธอร้องไห้ในวันมงคลเด็ดขาดจากนั้นก็รินสุรามงคลให้เธอดื่มนับจากนี้ไปพวกเขาก็คือสามีภรรยากันโดยสมบูรณ์หากเธอมีเรื่องอะไรเขาก็พร้อมที่จะแบกรับมันไปด้วยแต่เมื่อเธอดื่มสุรามงคลไปเพียงแค่จอกเดียวเท่านั้นก็เมาสลบไปทันทีไม่ทันได้ปฏิบัติภารกิจคืนเข้าหอตามที่ตั้งใจไว้แต่แรกด้วยซ้ำเช้าวันต่อมาหลังแต่งงานได้เพียงวันเดียวสวีชูอินซึ่งคือนางเอกของเรื่องนี้ถูกสนมเอกซูเรียกตัวเข้าวังเพื่อหวังสั่งสอนเล่นงานเธอให้อยู่ใต้อานัตของตนจะได้ควบคุมได้ง่ายแต่นางเอกไหวตัวทันจึงไม่ยอมให้รังแกง่ายๆแม้จะแกล้งทำตัวใส่ซื่อไร้เดียงสากิริยามารยาทอ่อนน้อมถ่อมตนแต่เธอไม่โง่จึงน้อมรับคำชี้แจงจากสนมเอกซูก่อนจะกล่าวว่าคนที่มีสิทธิ์สั่งสอนเธอและมีอำนาจเหนือเธอในวังหลังแห่งนี้มีเพียงของเฮาเท่านั้นซึ่งก็คือแม่ของพระเอกแต่หลังจากที่ของเฮาสิ้นพระชนม์ไปฮ่องเต้ก็ไม่ได้แต่งตั้งใครขึ้นมาแทนที่ดังนั้นคนที่ใหญ่ที่สุดในวังหลังแห่งนี้คนใหม่ก็คือเธอที่เป็นพระชายาองค์รัชทายาททำให้สนมเอกซูคับแค้นใจมากที่เล่นงานเธอไม่ได้แถมยังต้องก้มหัวคารวะเพราะฐานะต่ำต้อยกว่าอีกด้วยด้านเจียงหยุนเซิงซึ่งคือพระเอกของเรื่องนี้เขาเองก็ได้ไปรอเข้าพบกับฮ่องเต้เพื่อรับฟังคำอวยพรหลังเข้าพิธีแต่งงานแต่กลับต้องรออยู่ด้านนอกนานหลายชั่วโมงท่ามกลางอากาศหนาวเย็นเพราะองค์ชาย3ลูกรักของเขากำลังเข้าเฝ้าอยู่ไม่พอหลังออกมาเขายังมาพูดเย้ยหยันที่พระเอกต้องมาพบฮ่องเต้คนเดียวแถมได้ข่าวมาว่าเมื่อคืนยังถูกลอบสังหารอีกช่างน่าสงสารจริงๆก่อนนางเอกจะตามมาได้ทันเวลาขัดจังหวะองค์ชาย3ที่กำลังพูดจาหาเรื่องพระเอกอยู่พอดีจากนั้นทั้งสองคนก็ไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ด้วยกันพระองค์จึงอวยพรให้ทั้งสองคนอีกทั้งยังมอบของมีค่ามากมายให้เป็นของขวัญวันแต่งงานด้วยและถึงแม่ของพระเอกที่จากไปเร็วเกินไปไม่ทันได้เห็นลูกชายเพียงคนเดียวของนางแต่งงานทำให้เมื่อเขาได้ยินฮ่องเต้ถึงแม่ของตัวเองก็รู้สึกแค้นเคืองในใจแต่ก็ปั้นหน้ายิ้มเอาไว้
นางเอกจึงสังเกตเห็นความผิดปกตินี้ได้หลังเข้าเฝ้าฮ่องเต้เสร็จทั้งสองคนก็ไปคารวะป้ายวิญญาณแม่ของพระเอกด้วยกันเพื่อแนะนำลูกสะใภ้ให้นางรู้จักจากนั้นเขาก็บอกกับเธอว่าต่อไปให้เธอเรียกเขาว่าท่านพี่ส่วนเขาก็จะเรียกเธอว่าน้องหญิงจะได้ดูสนิทสนมกันมากขึ้นซึ่งเธอก็ตกลงเมื่อทั้งสองคนกลับมาที่ตำหนักพระเอกก็ได้จัดเตรียมห้องพักผ่อนส่วนตัวให้กับนางเอกแยกต่างหากอ้างว่าเพื่อความเป็นส่วนตัวแต่แท้จริงแล้วเขาแค่อยากกันเธอให้ออกห่างจากภารกิจที่เขาทำอยู่รวมทั้งไม่อยากให้เธอสมหวังได้แอมเขาง่ายๆเพื่อจะมีทายาทด้วยและให้องครักษ์คอยจับตาดูความเคลื่อนไหวต่างๆของเธอให้เมื่อองครักษ์เข้ามารายงานว่านางเอกขนเครื่องดนตรีมากมายเข้าไปในห้องพักส่วนตัวจึงทำให้เขารู้สึกสนใจเธอขึ้นมาว่าเธอจะเล่นละครอะไรให้เขาดูกันแน่เพราะเมื่อเช้าก็ได้ยินข่าวว่าเธอทำให้สนมเอกซูอับอายไปไม่น้อยจึงอยากไปดูให้เห็นกับตาว่าเธอจะมีฤทธิ์เดชมากแค่ไหนจนลืมไปว่าต้องแกล้งขาพิการอยู่จนองครักษ์ต้องรีบเรียกเอาไว้ให้กลับมานั่งรถเข็นก่อนจากนั้นทั้งสองคนนายบ่าวก็ไปตำหนักของนางเอกพร้อมกันพอไปถึงพระเอกเห็นกล่องมากมายวางเต็มห้องของนางเอกจึงคิดจะเปิดดูว่ามีเครื่องดนตรีอะไรบ้างที่เธอขนมาด้วยทำให้เธอร้อนใจเพราะแท้จริงมันคือกล่องอาวุธลับของเธอล้วนๆที่เอาไว้ใช้จัดการกับเขาเพราะที่เธอตั้งใจวางแผนแต่งงานกับเขาตั้งแต่ตอนแรกก็เพื่อกำจัดเขาศัตรูที่เธอคิดว่าคือคนที่บงการฆ่าล้างตระกูลของเธอจึงรีบเข้าไปขวางเขาเอาไว้พร้อมอ้างว่าเธอยังจัดห้องไม่เสร็จข้าวของเกะกะกลัวเขาจะเป็นอันตรายแต่พระเอกก็ไม่สนใจยังวุ่นวายจะเปิดกล่องโน้นทีกล่องนี้ทีไปเรื่อยทำให้นางเอกต้องใช้มารยาหญิงเข้าสู้กระโดดนั่งบนตักของเขาทันทีและกอดคอของเขาเอาไว้จากนั้นก็ทำท่าทางออดอ้อนเสียงอ่อนเสียงหวานว่าเมื่อคืนค่ำคืนอันแสนหวานและเร่าร้อนของพวกเขาต้องถูกทำลายเพราะเธอเมาสลบไปก่อนจึงอยากชดเชยให้ก่อนจะโน้มตัวเข้าไปใกล้ๆทำท่าเหมือนจะจูบพระเอกจึงเล่นตามน้ำของเธอไปนางเอกจึงฉวยโอกาสจะจัดการกับเขาให้รู้แล้วรู้รอดกันไปข้างแต่องครักษ์ก็เข้ามาขัดจังหวะซะก่อนเพราะใต้เท้าเจียงได้มาขอเข้าเฝ้าพระเอกพอดีทำให้เธอจึงต้องระงับมือเอาไว้และปล่อยเขาไปพบสหายเมื่อแผนการรอบแรกไม่สำเร็จนางเอกจึงคิดจะเอาใจพระเอกเพื่อให้เขาวางใจเธอและจะได้จัดการกินกลางตลอดตัวเขาสักทีเพื่อจะได้มีทายาทจึงเข้าครัวด้วยตนเองให้คนครัวทำอาหารบำรุงร่างกายให้จัดอาหารชุดใหญ่ให้เขาจะได้มีกำลังวังชาในการผลิตลูกทำให้พระเอกต้องกล้ำกลืนฝืนใจกินเพื่อไม่ให้เธอระแคะระคายเคืองใจว่าเขาเองก็ระแวงเธออยู่ไม่น้อยเมื่อถูกภรรยารักทรมานด้วยการให้กินอาหารบำรุงชุดใหญ่เขาจึงแอบไปออกกำลังกายเพื่อปลดปล่อยพลังออกมาและคิดจะเอาคืนเธอที่กล้าทรมานเขาจึงปลอมตัวเป็นโจรหน้ากากอีกครั้งเพื่อไปแก้แค้นเย้าแย่เธอเล่นว่าเขาคิดถึงเธอใจแทบขาดพร้อมยื่นข้อเสนอน่าสนใจให้เธอด้วยว่าหากเธอไม่ชอบองค์รัชทายาทอยากจัดการเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือหรือความจริงแล้วหากเธออยากจัดการทั้งราชวงศ์เขาก็ยินดีที่จะช่วยซึ่งเขามีเพียงเงื่อนไขเดียวเท่านั้นที่ต้องการจากเธอจากนั้นก็ดึงเธอเข้ามาจูบอย่างดูดดื่มนางเอกจึงพยายามขัดขืนและกัดปากเขาตอบจนเขาต้องปล่อยเธอพร้อมให้เธอลองทบทวนดูข้อเสนอของเขาอีกครั้งแล้วเขาจะกลับมาเอาคำตอบจากนั้นก็หนีไปทำให้นางเอกหัวเสียมากที่โจรชั่วลามกไม่รู้มาจากไหนเข้ามาก่อกวนเธอทุกวันเช้าวันต่อมานางเอกทำน้ำแกงบำรุงมาให้พระเอกตั้งแต่เช้าตู่ทำให้เขารู้สึกกุ้มใจมากที่เธอเกาะแกะเขาไม่ปล่อยบังคับเขากินน้ำแกงทุกวันแม้เขาจะปฏิเสธยังไงก็ไม่เป็นผลเพราะเธอมักมีคำพูดมาหว่านล้อมให้เขายากที่จะปฏิเสธได้เสมอจนกระทั่งเธอสังเกตเห็นรอยแผลที่ริมฝีปากของเขาด้วยความกลัวจะถูกเมียจับได้ว่าตัวเองกับโจรหน้ากากคือคนคนเดียวกันเขาจึงรีบเบี่ยงเบนความสนใจเธอทันทีว่าอยากจะพาเธอออกไปเดินเล่นในเมืองเปลี่ยนบรรยากาศกันสักหน่อยเธอจะได้ไม่เบื่อเพราะตั้งแต่แต่งงานมาเธอก็อยู่แต่ในตำหนักตลอดซึ่งนางเอกก็ตกลงและขอไปเปลี่ยนชุดก่อนพระเอกจึงรีบให้องครักษ์รีบนำน้ำแกงบำรุงไปเททิ้งแต่เธอดันหันกลับมาเห็นซะก่อนจึงบอกว่าเธอจะรอจนกว่าเขากินน้ำแกงหมดค่อยจะกลับไปเปลี่ยนชุดเพื่อไปเดินเล่นด้วยกันพร้อมส่งยิ้มหวานหยาดเยิ้มมาให้ทำให้พระเอกได้แต่ฝืนยิ้มและกลั้นใจกินน้ำแกงจนหมดไปต่อมาในราชสำนักจัดสอบขุนนางขึ้นแต่ข้อสอบก็มีการถูกซื้อขายเกลื่อนทั่วเมืองโดยผู้มีอำนาจจนกลายเป็นเรื่องเฉาโฉไปทั่วเมืองทำให้พระเอกได้รับมอบหมายให้จัดการแก้ปัญหาเรื่องนี้รวมทั้งเป็นผู้คุมสอบด้วยเพราะทุกฝ่ายต่างหวังจะใช้โอกาสนี้เล่นงานเขาเพื่อใช้เป็นข้ออ้างให้ฮ่องเต้ปลดเขาออกจากตำแหน่งโดยมีองค์ชายใหญ่และองค์ชายสามต่างพยายามกันอย่างเต็มที่
เพื่อขัดขวางและใส่ร้ายเขาให้ทำงานในครั้งนี้ไม่สำเร็จแต่แท้จริงแล้วทุกอย่างล้วนเป็นแผนการของพระเอกที่ต้องการหลอกล่อให้พวกเขาตายใจว่าตนนั้นอ่อนแอไร้ทางสู้จนพวกเขาชะล่าใจคิดว่าพวกตนได้เปรียบโดยหารู้ไม่ว่ากำลังเดินเข้ามาติดกับของพระเอกเต็มๆโดยที่เขาไม่ต้องออกแรงอะไรมากด้วยซ้ำด้านนางเอกที่แม้จะฉลาดแต่ก็ยังตามไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของพระเอกอยู่ดีเมื่อเธอรู้ว่าสามีที่คิดว่าเป็นผู้ไร้ประโยชน์ของตัวเองกำลังถูกคนรุมกันแกล้งเพื่อให้เขาตกที่นั่งลำบากก็ทนอยู่เฉยไม่ไหวเพราะหากเขาแพ้ขึ้นมาก็เท่ากับเธอแพ้ด้วยแผนการทั้งหมดที่เตรียมการมาเพื่อแก้แค้นก็ยากที่จะสำเร็จได้จึงคิดจะมีทายาทกับเขาให้ได้เร็วๆเพราะเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เธอมีอำนาจต่อรองจึงบุกเข้าไปหาพระเอกที่ห้องหนังสือที่วันๆเขาเอาแต่คลุกอยู่ในนั้นไม่พอยังนอนที่นั่นอีกทำให้เธอไม่สามารถปฏิบัติภารกิจกับเขาได้สักทีโอกาสที่จะมีลูกจึงสำเร็จยากขึ้นไปอีกเธอจึงตัดสินใจใจกล้าสู้เสือไปหาเขาที่ห้องหนังสือเพื่อจะนอนกับเขาให้ได้ทำให้พระเอกรู้สึกกลัวเพราะเขามักจะแพ้ทางเธอตลอดเวลาที่เจอกันซึ่งหน้าจึงรีบแกล้งทำเป็นหลับไปแล้วทันทีทำให้เธอรู้สึกน้อยใจที่เขาไม่ยอมเข้านอนกับเธอสักทีทั้งที่แต่งงานกันมานานแล้วหรือความจริงแล้วเขารังเกียจเธอกันแน่พระเอกจึงต้องลุกขึ้นมาแก้ตัวว่าช่วงนี้เขารู้สึกไม่สบายจึงไม่สะดวกนางเอกจึงรีบโผล่เข้ากอดเขาทันทีพร้อมทำเสียงออดอ้อนหากเขาไม่สบายเธอก็ควรจะยิ่งต้องอยู่ดูแลเพราะถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเธอก็คงอยู่ลำพังตัวคนเดียวไม่ไหวแน่ทำให้พระเอกรู้สึกใจอ่อนขึ้นมาก่อนจะบอกกับเธอว่าเพราะเขาเป็นคนพิการอ่อนแอขี้โรคจึงรู้สึกผิดที่ทำให้เธอต้องมาติดอยู่กับตัวเองจึงไม่อยากเห็นแก่ตัวที่เขาไม่ยอมหลับนอนกับเธอก็เพราะต้องการทนุถนอมเธอเพื่อที่วันข้างหน้าหากเธอเจอคนที่ถูกใจเขาก็จะปล่อยให้เธอแต่งงานใหม่กับชายคนนั้นทันทีโดยไม่เรียกร้องอะไรนางเอกจึงบอกว่าเธอเต็มใจที่จะแต่งงานกับเขาและคนที่เธอชอบก็คือเขาเธอมีเพียงแค่เขาเท่านั้นทำให้พระเอกถึงกับหวั่นไหวและใจสั่นวิวจากนั้นทั้งสองคนก็ได้อุ่นเตียงร่วมเรียงเคียงหมอนเป็นสามีภรรยากันอย่างสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจภารกิจปั๊มลูกครั้งแรกของนางเอกจึงถือว่าสำเร็จไปได้ด้วยดีหลังจากนั้นไม่นานนางเอกก็คิดจะวางยาพิษให้พระเอกล้มป่วยและจากไปอย่างช้าๆพร้อมทั้งยังหาหมอมาช่วยรักษาขาให้เขาด้วยแต่เขาปฏิเสธพร้อมทำหน้าเศร้าทำให้เธอรู้สึกผิดเพราะมันเหมือนเป็นการจี้ปมในใจของเขาให้เจ็บปวดลึกลงไปอีกจึงไม่ฝืนใจเขาเข้ารับการรักษาและอาสาไปทำน้ำแกงบำรุงมาให้เขาทานแทนอีกทั้งยังเลื่อนการวางยาออกไปก่อนเพราะรู้สึกเห็นใจเขาขึ้นมาเมื่อนางเอกออกไปแล้วพระเอกจึงบอกให้องครักษ์รับน้ำแกงจากเธอมาดื่มแทนด้วยเพราะเห็นว่าช่วงนี้ทำงานหนักจึงอยากให้บำรุงเยอะๆหน่อยแต่องครักษ์ก็ปฏิเสธอ้างว่าฝีมือเมียเจ้านายเขาไม่บังอาจกินหรอกทำให้พระเอกได้ใจทำท่าหงุดหงิดใส่ตกดึกคืนนั้นนางเอกทำน้ำแกงบำรุงมาให้พระเอกดื่มก่อนเข้านอนไม่พอเธอยังแกล้งทำน้ำแกงร้อนหกใส่ขาของเขาด้วยเพราะเริ่มสงสัยว่าเขากับโจรใส่หน้ากากคือคนคนเดียวกันเพราะจับพิรุธเห็นจุดตำหนิที่เธอสังเกตได้บนใบหน้าทั้งสองคนอยู่จุดเดียวกันเป๊ะจึงอยากรู้ว่าสิ่งที่เธอคิดอยู่ถูกไหมแต่พระเอกก็อดทนเก่งมากแม้จะเจ็บสุดๆที่ถูกน้ำแกงร้อนๆหกใส่แต่ก็ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้สึกอะไรขาไร้ความรู้สึกจริงๆเพื่อไม่ให้ถูกเมียรักจับได้ไม่พอตอนเช้ายังแกล้งไม่สบายเพิ่มอีกจนไม่สามารถเข้าร่วมว่าราชกิจได้เพื่อทำให้นางเอกรู้สึกผิดแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่ล้มเลิกความตั้งใจง่ายๆยังไงก็ต้องจับให้ได้ว่าเขากำลังปั่นหัวเธอเล่นอยู่หรือเปล่าและภารกิจการแก้แค้นของเธอก็ต้องสำเร็จเท่านั้นจึงตัดสินใจวางยาเขาแต่พระเอกก็รู้ทันอีกเพราะเขามีสายลับแฝงตัวไปทั่วตำหนักเป็นหูเป็นตาให้จึงรู้ความเคลื่อนไหวของเธอทุกอย่างจึงแกล้งให้คนรับใช้สะดุดขาของตัวเองล้มใส่ถ้วยน้ำแกงที่เธอทำมาให้ไม่พอยังโยนตะเกียบให้เธอลื่นล้มนั่งลงบนตักเขาอีกก่อนจะแกล้งเย้าแย่เธอเล่นว่าใจเธอเต้นแรงขนาดนี้คงตกใจมากสินะทำให้นางเอกทั้งอายและโกรธในเวลาเดียวกันจึงรีบลุกหนีไปทันทีหลังเหตุการณ์ในครั้งนี้องครักษ์ก็ยังให้พระเอกบอกความจริงกับนางเอกไปว่าแท้จริงแล้วเขาคือคนที่ช่วยเหลือครอบครัวเธอตอนที่ถูกฆ่าล้างตระกูลต่างหากไม่ใช่คนที่คอยบงการอยู่เบื้องหลังตามที่เธอเข้าใจแต่เขาก็ปฏิเสธที่จะบอกเธอในเวลานี้เพราะกลัวแผนการใหญ่ที่วางเอาไว้จะเสียหายและพยายามจะบอกใบ้ให้เธอค่อยๆรู้เรื่องเองแต่ถึงแม้นางเอกอยากจะกำจัดพระเอกเพราะเข้าใจผิด
แต่ก็ยังเลือกที่จะช่วยเขาตามสืบคดีโกงข้อสอบของเหล่าบัณฑิตที่เตรียมจะสอบเข้ารับตำแหน่งในราชสำนักอยู่ดีทั้งยังสามารถสืบจนได้รายชื่อมาทั้งหมดรวมทั้งข้อมูลผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้อีกด้วยเพื่อช่วยให้เขาสามารถจัดการเล่นงานเอาคืนองค์ชายใหญ่และองค์ชาย3ให้ได้จากนั้นก็แอบเอาข้อมูลทั้งหมดไปวางไว้ให้เขาที่ห้องหนังสือพระเอกจึงปลอมตัวเป็นโจรหน้ากากมาหาเธอพร้อมขอคำตอบที่เคยถามไปก่อนหน้านี้ว่าจะให้เขาช่วยจัดการองค์รัชทายาทให้ไหมแต่นางเอกปฏิเสธเพราะเธอต้องการลงมือเองเขาจึงกอดเธอเอาไว้และบอกเธอว่าอาจจะแก้แค้นผิดคนอยู่ก็ได้พร้อมขอให้เธอรออีกหน่อยเขาจะมอบความจริงทุกอย่างให้เธอเองทำให้เธอรู้สึกโมโหและต่อว่าเขามีสิทธิ์อะไรถึงมาพูดแบบนี้กับเธอเขาเป็นใครกันแน่หรือความจริงแล้วพวกเขาก็คือคนคนเดียวกันและจะถอดหน้ากากพระเอกออกแต่เขาหลบทันเธอจึงไล่ให้เขาไปให้พ้นในเมื่อไม่กล้าเปิดเผยตัวตนแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อกันก็อย่าได้มาก่อกวนเธออีกและเดินจากไปเมื่อกลับไปถึงห้องเธอก็เห็นพระเอกนอนหลับอยู่ก่อนแล้วจึงคิดจะกำจัดเขาแต่ก็ทำไม่ลงจึงตัดพอไปว่าคนอย่างเขาจะปกป้องเธอได้ยังไงก่อนจะโน้มตัวลงนอนข้างๆพระเอกจึงลืมตาตื่นขึ้นมามองเธอด้วยสายตาเจ็บปวดหลังจากพระเอกได้หลักฐานที่นางเอกหามาให้เขาก็รีบดำเนินการเปิดโปงเรื่องนี้ต่อหน้าเหล่าขุนนางและฮองเต้ในที่ประชุมทันทีเพื่อให้จับคนที่ทุจริตในการสอบและคนที่อยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้มาดำเนินคดีทำให้องค์ชายใหญ่ถูกปลดออกจากตำแหน่งและกักบริเวณเมื่อถูกหลักฐานแน่นหนามัดตัวส่วนองค์ชาย3กลับถูกแค่ตักเตือนเพราะหลักฐานที่โยงมาถึงตัวเขายังไม่แน่นหนามากพอแต่ก็พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยที่สำคัญเขายังเป็นลูกชายคนโปรดของสนมรักจึงไม่อาจลงโทษหนักได้แต่ก็ทำให้ทั้ง2คนแม่ลูกเจ็บใจที่ถูกพระเอกเล่นงานได้อยู่ไม่น้อยเช่นกันเมื่อจัดการคนทุจริตและคนที่บงการอยู่เบื้องหลังได้การคุมสอบขุนนางในครั้งนี้ของพระเอกก็ผ่านไปได้อย่างราบรื่นทำให้เขาได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากว่าดำเนินการได้อย่างโปร่งใสและยุติธรรมที่สุดทำให้นางเอกก็รู้สึกโล่งใจไปด้วยที่เขาสามารถผ่านบททดสอบครั้งนี้ไปได้เมื่อจัดการศัตรูภายนอกได้แล้วเธอจึงกลับมากำจัดศัตรูภายในต่อเพื่อยืนยันในสิ่งที่เธอสงสัยมาตลอดทั้งเรื่องโจรชุดดำและฆาตกรตัวจริงว่าใช่พระเอกหรือไม่แต่เขาก็ระแวดระวังตัวทุกฝีก้าวทำให้เธอจับโป๊ะเขาได้ยากมากจนกระทั่งตกเย็นเธอเอาน้ำแกงบำรุงแวะไปให้เขาที่ห้องหนังสือแต่เขาไม่อยู่จึงเดินสำรวจดูรอบๆห้องพบหีบกล่องหนึ่งวางอยู่ข้างๆโต๊ะทำงานจึงเปิดดูจึงเห็นหน้ากากที่โจรชุดดำมักใส่ตลอดอยู่ในนั้นจึงตกใจมากพอดีที่พระเอกกลับเข้ามาในห้องเธอจึงรีบแอบไปซ่อนตัวก่อนและก็ต้องตกใจอีกรอบเมื่อเห็นขาของเขาทั้งสองข้างเดินได้เป็นปกติดีจากนั้นนะคะก็โผล่ออกมาพระเอกจึงกำจัดทันทีนางเอกจึงฉวยโอกาสนี้รีบหนีออกไปก่อนองคลักษ์จะเห็นถ้วยน้ำแกงบำรุงของเธอตั้งวางเอาไว้บนโต๊ะเขาจึงเดาได้ว่าเธอคงเห็นทุกอย่างหมดแล้วเป็นแน่จึงรีบไปอธิบายเรื่องทุกอย่างให้เธอฟังว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องเล่นละครแกล้งเป็นชายขาพิการอ่อนแอคิ้วโรคเพื่อไม่ให้คนเพ่งเล็งเขาเกินไปมองว่าเขาเป็นคนไร้ประโยชน์จึงจะสามารถทำทุกอย่างที่เขาเตรียมการเอาไว้ได้อย่างสะดวกไม่ได้ตั้งใจที่จะหลอกเธอรวมทั้งบอกความจริงให้เธอรู้ว่าเรื่องเมื่อหลายปีก่อนเขาไม่ได้เป็นคนบงการอยู่เบื้องหลังแต่เป็นคนที่ช่วยครอบครัวเธอเอาไว้ต่างหากแต่เพื่อความปลอดภัยไม่ให้คนที่บงการตัวจริงสงสัยจึงต้องปลอมแปลงศพพ่อแม่เธอแต่ความจริงแล้วพวกท่านยังมีชีวิตอยู่และได้กลับไปอยู่ที่บ้านเกิดแล้วแต่นางเอกไม่เชื่อและจะลงมือจัดการเอาชีวิตเขาเพื่อชดใช้ทันทีเขาจึงดึงเธอเข้ามากอดเอาไว้แน่นพร้อมมอบจี้หยกประจำตัวของแม่เธอให้พร้อมจดหมายที่พ่อของเธอเขียนฝากเอาไว้ก่อนจะเล่ารายละเอียดเล็กๆความลับในวัยเด็กที่มีเพียงเธอและพ่อแม่เท่านั้นที่รู้ให้ฟังจนเธอยอมเชื่อเขาแต่เธอก็ยังโกรธเขาอยู่ที่ไม่บอกเรื่องทุกอย่างให้เธอรู้ตั้งแต่แรกพระเอกจึงขอโทษเธออย่างจริงใจที่วิธีการของเขามันอาจผิดไปหน่อยแต่ที่ทำก็เพื่อไม่ให้มีพิรุธเล็ดลอดออกไปให้ศัตรูเห็นก็เท่านั้นรวมทั้งเขายังเป็นคนคิดหาทุกวิธีเพื่อให้เธอมาอยู่ข้างกายเขาด้วยทำให้นางเอกรู้ตัวว่าถูกเขาซ้อนแผนตั้งแต่ต้นแล้วจึงได้รู้ว่าแท้จริงแล้วสามีของเธอนั้นทั้งร้ายกาจและเจ้าเล่ห์สุดๆเขาจึงดึงเธอเข้ามากอดเอาไว้เพื่อปลอบใจพร้อมให้คำสัญญาว่าจะปกป้องเธออย่างดีและขอให้เธอร่วมมือกับเขาต่อไปเพื่อไม่ให้ศัตรูไหวตัวทันนับแต่นั้นเป็นต้นมาสองผัวเมียก็ร่วมมือร่วมแรงใจกันเล่นละครต่อไปเรื่อยๆทั้งแกล้งให้หมอมารักษาขาของพระเอกจนเขากลับมาเดินได้เป็นปกติสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมากองค์ชาย3จึงหัวเสียสุดๆที่ศัตรูที่เขาคิดว่าไร้ประโยชน์มาตลอดไม่มีทางที่จะสู้ตนได้กลับสามารถกลับมายืนอย่างสง่าผ่าเผยได้แถมยังมีภรรยาที่ดีอยู่ข้างกายอีกด้วยต่อมาเกิดคดียักยอกทรัพย์เงินในท้องพระคลังขึ้น
ไม่พอเจ้ากรมคลังยังเลือกปิดชีพหนีความผิดเรื่องนี้ทั้งครอบครัวอีกทำให้ฮ่องเต้โกรธมากจึงสั่งให้ทุกคนเร่งติดตามหาเงินที่หายไปกว่าครึ่งกลับมาให้ได้องค์ชาย3เห็นโอกาสในครั้งนี้จึงคิดจะใส่ร้ายให้พระเอกเป็นแพะรับบาปเพื่อจะได้ใช้เป็นข้ออ้างในการปลดเขาออกจากตำแหน่งรัชทายาทจึงขอให้พ่อตาของเขาซึ่งเป็นถึงอัครมหาเสนาบดีช่วยอีกแรงเพื่อช่วยวางแผนให้พระเอกได้เป็นคนรับภารกิจนี้ไปฮ่องเต้จึงออกราชองค์การมอบหมายคดีนี้ให้พระเอกเป็นคนทำเพียงคนเดียวโดยอ้างว่าให้พิสูจน์ฝีมือทำให้นางเอกโมโหมากเพราะมันเหมือนเป็นการจงใจกลั่นแกล้งกันชัดๆเธอจึงต้องช่วยพระเอกจัดการปัญหาเรื่องนี้อย่างรอบคอบและดำเนินการให้เร็วที่สุดแต่ไม่ว่าจะพยายามตามสืบหาเบาะแสร่องรอยของจำนวนเงินที่หายไปมากแค่ไหนส่งคนออกไปตรวจสอบทุกทีก็ไม่พบร่องรอยของเงินสักทีจนเวลาผ่านล่วงเลยไปนานถึงครึ่งเดือนก็ยังไม่พบเบาะแสความคืบหน้าของคดีทำให้ฮ่องเต้โกรธพระเอกมากถึงขนาดขว้างแท่นหมึกใส่หัวของเขาจนเป็นแผลต่อหน้าเหล่าขุนนางในที่ประชุมเพื่อระบายโทสะที่เขาทำอะไรไม่ได้ดังใจของตนเองจนกระทั่งคนของนางเอกพบเบาะแสบางอย่างเข้าซึ่งเกี่ยวพันกับคดีของครอบครัวของเธอที่ถูกใส่ร้ายเมื่อ3 ปีก่อนจนถูกโทษประหารเพราะกรมคลังจ่ายเงินเดือนให้กองทัพล่าช้าจนทำให้พ่อของเธอต้องใช้เงินตัวเองจ่ายให้พวกเขาก่อนเพราะสงสารและได้ลงบัญชีไว้จนเป็นเหตุทำให้ถูกเข้าใจผิดว่าเขารวบรวมกองกำลังเพื่อก่อกบฏจนเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นซึ่งมันดูบังเอิญกับเหตุการณ์ในครั้งนี้มากจึงคิดไอเดียบางอย่างออกเช้าวันต่อมาเธอจึงจับพระเอกปลอมตัวเป็นผู้หญิงเพื่อออกไปตามสืบเรื่องนี้ด้วยกันเพื่อหลีกเลี่ยงสายลับที่อาจแฝงตัวอยู่ในตำหนักไม่ให้คอยตามดูความเคลื่อนไหวของพวกเขาได้จากนั้นทั้งสองคนก็ออกไปเดินเล่นที่ตลาดและแกล้งเดินไปที่โรงตั๋วแลกเงินต้องการยืมเงินจำนวนหนึ่งเพื่อเอาเงินออกไปช่วยคนในครอบครัวที่ล้มป่วยเพื่อรอให้คนร้ายเห็นพวกเขาเป็นเหยื่อซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆเมื่อทั้งสองคนถูกโรงตั๋วแลกเงินไล่ตะเพิดออกมาก็มีชายคนหนึ่งที่แอบสะกดรอยตามพวกเขาตลอดเข้ามาทักทั้งยังยื่นข้อเสนอแหล่งกู้เงินให้อีกด้วยพระเอกกับนางเอกจึงไม่รอช้าตกลงตามชายคนนั้นไปทันทีเขาจึงให้ทั้งสองคนนั่งเกวียนไปด้วยเพื่อไม่ให้พวกเขารู้ที่ตั้งของโรงตั๋วแลกเงินเถื่อนระหว่างทางนางเอกจึงแซวพระเอกไปตลอดว่าเขาแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วสวยจนชวนหลงใหลเลยทีเดียวทำให้พระเอกทั้งเขินและอายก่อนจะว่าแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นทำให้นางเอกอดยิ้มด้วยความเอ็นดูกับท่าทางงอนเหมือนเด็กน้อยของเขาไม่ได้เมื่อทั้งสองคนเดินทางมาถึงโรงตั๋วแลกเงินเถื่อนก็พบว่าที่แห่งนี้เป็นแหล่งผลิตเงินมากมายจึงแกล้งขอยืมเงินจากเฒ่าแก่เป็นจำนวนมากโดยมีที่ดินมาจำนองทำให้เฒ่าแก่พึงพอใจสุดๆระหว่างนั้นก็มีชาวนาคนหนึ่งบุกเข้ามาเพื่อมาขอไถ่ที่นาที่นำมาจำนองยืมเงินก่อนหน้านี้คืนเพราะเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของครอบครัวที่ใช้ทำมาหากินแต่เฒ่าแก่ก็ไม่ยอมคืนให้เพราะเขาไม่มีเงินมาไถ่คืนจึงถูกไล่ตะเพิดกลับไปจากนั้นเขาก็นำเงินและใบเสร็จมาให้พระเอกกับนางเอกก่อนจะให้คนไปส่งทั้งสองคนกลับไปโดยมัดมือมัดเท้าและปิดตาพวกเขาเอาไว้ก่อนจะโยนทั้งสองคนลงจากเกวียนทิ้งไว้กลางป่าระหว่างหาทางกลับออกไปพวกเขาก็เห็นชาวนาที่เพิ่งเจอไปก่อนหน้านี้กำลังคิดสั้นหนีหนี้จึงได้เข้าไปช่วยเอาไว้พร้อมมอบเงินให้เขาไปซื้อกับข้าวให้ลูกด้วยชาวนาจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้ทั้งสองคนฟังว่าไม่กี่วันก่อนเขาล้มป่วยอย่างหนักภรรยาของเขาจึงต้องกู้ยืมเงินเพื่อมารักษาจนต้องนำที่นาไปจำนองแต่เมื่อเขาหายดีและออกมาทำงานเพื่อหาเงินไปใช้หนี้ไถ่ที่นากลับคืนมากลับพบว่าถูกเอาเปรียบดอกเบี้ยโหดมากจนไม่สามารถหาเงินมาชดใช้ได้ทันจึงถูกยึดที่นาไปแม้แต่เงินซื้อกับข้าวเลี้ยงครอบครัวก็ไม่มีจึงคิดสั้นเมื่อพระเอกกับนางเอกรู้ความจริงจึงโมโหมากแต่ก็ยังไม่สามารถจัดการอะไรได้จนกว่าจะหาหลักฐานมาจับกุมเฒ่าแก่เถื่อนคนนี้และคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องเหล่านี้ได้ซึ่งทั้งสองคนก็พอจะเดาได้แล้วว่าเป็นฝีมือของใครช่วงที่ผ่านมาจึงไม่สามารถตามหาเบาะแสและหลักฐานมาได้เลยเพราะมีคนในราชสำนักเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยตกตอนเย็นนางเอกสรุปเรื่องราวทุกอย่างที่พวกเขาเจอมาให้พระเอกฟังระหว่างที่เขากำลังแช่ตัวอยู่เขาจึงชวนเธอลงอ่างอาบน้ำพักผ่อนด้วยกันเธอได้ทีจึงแกล้งยั่วยวนเขาเล่นก่อนจะปล่อยให้เขาเกอเขาจึงดึงเธอเข้ามาจูบทันทีและจับดึงลงอ่างด้วยกันจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เสร็จภารกิจการผลิตลูกรอบที่2วันต่อมาพระชายาองค์ชาย3ทรงเทียบเชิญให้นางเอกไปเข้าร่วมเทศกาลสักการะเทพแห่งดินที่บ้านของนางเอกจึงแต่งตัวสวยจัดเต็มเพื่อไปร่วมงานเลี้ยงในครั้งนี้ชายาองค์ชาย3จึงให้พรรคพวกของตนพูดจาเยาะเย้ยเธอนางเอกจึงต้องสั่งสอนพวกนางให้รู้จักมารยาทและที่ต่ำที่สูงเพราะเธอไม่ใช่คนที่จะมารังแกหรือดูถูกได้ง่ายๆทำให้เราเพื่อนๆของชายาองค์ชาย3ต่างหวาดกลัวว่าจะถูกลงโทษนางเอกจึงแกล้งทำเป็นว่าครั้งแรกให้อภัยได้เธอใจกว้างและให้ชายา3หาชุดใหม่ให้เธอเปลี่ยนพ
ราะชุดสวยที่เธอใส่มาในวันนี้เปียกหมดแล้วเมื่อนางเอกเข้าไปในห้องเปลี่ยนชุดตามลำพังก็พบว่าองค์ชายสามดักรอเจอเธออยู่ก่อนแล้วแถมยังชวนเธอให้ย้ายข้างมาอยู่กับตนด้วยเพราะคิดว่าพระเอกต้องแพ้เรื่องการไขคดีการฉ้อโกงเงินในท้องพระคลังไม่สำเร็จแน่และเขาจะต้องถูกปลดออกจากตำแหน่งแน่นอนแต่นางเอกปฏิเสธข้อเสนอของเขาอย่างไร้เยื่อใยทำให้องค์ชายสามรู้สึกเสียหน้าจึงคิดจะทำให้เธอเสียชื่อเสียงแต่ชายาของเขาเข้ามาเห็นซะก่อนเขาจึงโมโหมากจึงเดินหนีออกไปทันทีพร้อมกระซิบข้างหูของชายาตนก่อนออกไปว่าทำสิ่งที่สมควรทำซะชายาสามจึงโวยวายใส่นางเอกว่าเป็นหญิงแพทย์สยายั่วยวนสามีของคนอื่นน่าไม่อายที่สุดนางเอกจึงเดินเข้ามาต่อว่านางว่าอย่าประเมินตัวเองสูงเกินไปหน่อยเลยทำให้นางจึงขอคุยกับเธอตามลำพังเวลาผ่านไปนานหลายชั่วโมงนางเอกก็ยังไม่ออกมาจากห้องเปลี่ยนชุดจนสาวใช้เข้าไปตามจึงพบว่าเธอได้หายตัวไปแล้วถึงเรียกให้คนอื่นๆออกไปตามหาช่วยสร้างความโกลาหลวุ่นวายไปหมดพระเอกจึงรีบไปเข้าเฝ้าฮองเต้ให้ช่วยสืบสวนเรื่องนี้ให้และกล่าวโทษองค์ชายสามว่าซ่อนเมียรักของเขาเอาไว้องค์ชายสามจึงรีบปฏิเสธเสียงแข็งทันทีว่าไม่จริงเขาไม่ได้ทำพระเอกจึงเอาปิ่นปักผมนางเอกที่หล่นอยู่ในห้องเปลี่ยนชุดในตำหนักขององค์ชายสามออกมาให้ทุกคนดูไม่พอบริเวณเกิดเหตุยังมีคราบเลือดนางเอกกระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมดอีกด้วยรวมทั้งมีพยานรู้ถึงแผนการที่องค์ชายสามต้องการทำลายชื่อเสียงของนางเอกอีกทำให้ฮองเต้โกรธมากจึงสั่งกักบริเวณเขาทันทีและอนุญาตให้พระเอกนำคนไปค้นหานางเอกที่ตำหนักขององค์ชายสามได้ซึ่งเข้าทางเขาพอดีเมื่อฮ่องเต้ออกราชองค์การให้พระเอกจึงพาทหารจำนวนมากรวมทั้งใต้เท้าเจียงไปค้นยังตำหนักขององค์ชายสามตามราชองค์การทันทีและได้เจอกับสมุดบัญชีลับที่ห้องหนังสือด้วยซึ่งเป็นบัญชีเกี่ยวข้องกับการยักยอกเงินในท้องพระคลังนำไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตนทั้งยังสั่งสมกองกำลังทหารซื้อมาเพื่อขยายอำนาจคิดวางแผนก่อกบฏขององค์ชายสามพระเอกจึงนำเรื่องนี้ไปรายงานในที่ประชุมทันทีองค์ชายสามจึงถูกเรียกตัวเข้าพบและปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมบอกว่าสมุดบัญชีเป็นของปลอมพระเอกจึงว่าสมุดบัญชีถูกค้นพบในห้องของเขาไม่พอยังเจอปิ่นปักผมนางเอกอีกอันในห้องด้วยพร้อมตีหน้าเศร้าและพูดต่อว่าที่นางเอกถูกลักพาตัวไปก็เพราะเรื่องนี้ใช่ไหมไม่พอเธอยังหายไปพร้อมชายาของเขาอีกที่สำคัญไปกว่านั้นตำหนักของเขาช่างตกแต่งสวยงามไม่แพ้ในวังเลยไม่รู้เอาเงินมาจากไหนมากมายทำให้องค์ชายสามที่ถูกยั่วโมโหฟิลขาดด่ากราดพระเอกไปหลายชุดจนฮองเต้ทนฟังไม่ไหวจึงต่อว่าเขาที่ทำตัวหยาบคายต่อหน้าตนและไม่ให้เกียรติพระเอกที่มีศักดิ์เป็นพี่ชายและบังคับให้เขาสารภาพความจริงออกมาให้หมดจนเขาหมดหนทางที่จะแก้ตัวจึงยอมรับผิดว่าเขายักยอกเงินไปจริงแต่ไม่ได้สั่งสมกองกำลังทหารเพื่อที่จะก่อกบฏแน่นอนรวมทั้งสนมเอกซูก็ได้มาขอร้องอ้อนวอนเพื่อช่วยลูกชายของตนหน้าตำหนักด้วยทำให้ฮองเต้เกิดใจอ่อนขึ้นมาแต่ก่อนที่พระเอกจะหมดมุกนางเอกก็กลับเข้าวังมาได้ทันเวลาพร้อมทั้งพาชายาองค์ชายสามและสมุดบัญชีฉบับจริงมาด้วยทำให้สุดท้ายเขาก็ดิ้นไม่หลุดเพราะหลักฐานมัดตัวแน่นหนาซึ่งแท้จริงแล้วพระเอกกับนางเอกวางแผนจะเล่นงานพวกเขาตั้งแต่ถูกเชิญมางานเลี้ยงแล้วแค่แกล้งเล่นตามน้ำพวกเขาไปก่อนเท่านั้นเพื่อล่อเสือออกจากถ้ำองค์ชายสามกับพระชายาจึงถูกลงโทษกักบริเวณห้ามออกจากจวนสำหรับความผิดในครั้งนี้ผลงานในครั้งนี้จึงทำให้พระเอกได้รับคำชื่นชมจากเหล่าขุนนางและยอมรับเขาในฐานะองค์รัชทายาทเหตุการณ์นี้ทำให้ฮองเต้เริ่มระแวงพระเอกว่าจะมีอำนาจมาทัดเทียมตนตกตอนเย็นจึงส่งมือสังหารมาเล่นงานเขาเพื่ออย่างเชิงทำให้พระเอกแค้นใจมากนางเอกจึงกุมมือเขาเอาไว้เพื่อให้เขาผ่อนคลายความกังวลใจเมื่อถึงเวลาเข้าร่วมประชุมเขาจึงทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเข้าร่วมราชกิจปกติหลังประชุมเสร็จฮ่องเต้ก็ให้ทุกคนอยู่ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันซึ่งเป็นฝีมือของสนมเอกซูเพื่อประกาศให้ทุกคนรู้เป็นในๆว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็อย่าได้คิดเอามาใส่ใจเพื่อให้นางกลับมามีหน้ามีตาในสังคมได้ตามคำขอร้องของสนมรักหลังจบการประชุมงานเลี้ยงเลิกพระเอกกลับมาถึงตำหนักเขาก็กระอักเลือดออกมาต่อหน้านางเอกและสลบไปทันทีทำให้เธอร้อนใจมากจึงเรียกหมอมาตรวจดูอาการของเขาแต่ทุกคนล้วนหาสาเหตุของโรคไม่พบอีกทั้งหมอยังมีท่าทีหวาดกลัวขันทีที่สนมเอกซูส่งมาเพื่อตามดูอาการของเขาเพื่อจะได้กลับไปรายงานให้ฮ่องเต้ทราบนางเอกจึงจัดการขันทีคนนั้นทิ้งทันทีและให้หมอพูดทุกสิ่งที่รู้ออกมาให้หมดโดยไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้นเขาจึงบอกว่าอาการป่วยของพระเอกคล้ายกับอาการถูกพิษของอดีตของเขาเมื่อหลายปีก่อนและมีคนเดียวที่มียาถอนพิษชนิดนี้ก็คือสนมเอกซูเธอจึงไม่รอช้าบุกไปขู่เอายาถอนพิษกับนางทันทีหากไม่ให้ก็จะปิดชีพนางให้ตายซะเดี๋ยวนั้น
ก่อนฮ่องเต้จะเข้ามาห้ามเธอเอาไว้เธอจึงบอกให้ฮ่องเต้ช่วยกล่อมสนมรักของพระองค์มอบยาถอนพิษให้กับพระเอกออกมาซะดีๆไม่งั้นอย่าหาว่าไม่เตือนสนมเอกจึงออดอ้อนสามีของตนให้ช่วยด้วยอ้างว่าตนถูกใส่ร้ายแม้วันนั้นนางจะเป็นคนทำอาหารจริงๆแต่ก็มีเหล่าคนนางอีกหลายคนที่ร่วมรับประทานอาหารเช่นกันถ้าหากมีการวางยาพิษจริงทุกคนก็คงมีอาการเหมือนกันหมดแล้วฮ่องเต้จึงเข้าข้างสนมรักทันทีและบอกให้นางเอกวางอาวุธลงเธอจึงใช้ไม้ตายสุดท้ายบอกกับฮ่องเต้ไปว่าพระองค์คงจะไม่ทราบว่าก่อนที่พระเอกจะเข้าร่วมประชุมครั้งล่าสุดคืนก่อนก็มีมือสังหารบุกเข้าไปเอาชีวิตเขาถึงตำหนักหากไม่พอเธอมีวรยุทธ์อยู่บ้างและช่วยเขาเอาไว้เขาก็คงสิ้นไปแล้วพระองค์รู้หรือไม่ทำให้คำถามนี้จี้ใจของฮ่องเต้เพราะเขาคือคนบงการเรื่องนี้อยู่เบื้องหลังและเพื่อไม่ให้ต้องการเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปจึงรีบจัดการเรื่องนี้ทันทีจึงแกล้งถามออกไปว่าเรื่องนี้ก็เป็นฝีมือของสนมเอกซูอย่างนั้นหรือทำให้นางร้อนรนจึงรีบปฏิเสธทันทีนางเอกจึงขยี้ต่อมอบหลักฐานชีพจรของอดีตฮองเฮาที่ล้มป่วยก่อนเสียชีวิตให้ฮ่องเต้ดูต่อทันทีว่าอาการเดียวกันกับพระเอกที่เป็นอยู่ตอนนี้เป๊ะหรือเขาจะปล่อยให้เลือดเนื้อเชื้อไขของตนเองต้องจบชีวิตไปเช่นเดียวกันทำให้ฮ่องเต้จนปัญญาหมดหนทางที่จะช่วยสนมเอกซูได้จึงสั่งให้นางเอายาถอนพิษมาให้นางเอกและสั่งลงโทษนางทันทีให้นำตัวไปขังที่ตำหนักเย็นข้อหาคิดลอบโปงพระชนรัชทายาททำให้สนมเอกซูถึงกับหน้าเสียที่นางจะต้องสูญเสียอำนาจและไม่มีหน้ามีตาในสังคมอีกต่อไปจากนั้นนางเอกก็รีบกลับตำหนักเพื่อไปช่วยพระเอกทันทีแต่กลับพบว่าเขาได้ถอนพิษไปแล้วเรียบร้อยรวมทั้งได้รู้ว่าแท้จริงแล้วตัวเขาเองนั่นแหละวางยาพิษตัวเองเพื่อใส่ร้ายเล่นงานสนมเอกซูเธอจึงโกรธเขามากที่กล้าหลอกตัวเองไม่บอกเรื่องแผนการนี้ให้เธอรู้สักคำทำให้พระเอกรู้สึกผิดมากเพราะเธอเป็นห่วงเขามากจนถึงขั้นกล้าบุกเข้าวังเพื่อไปเอายาถอนพิษมาให้โดยไม่สนใจด้วยซ้ำว่าจะเสี่ยงและอันตรายมากแค่ไหนเขาจึงยอมสารภาพกับเธอทุกอย่างว่าเขาแค่ไม่อยากให้เธอต้องมาเดือดร้อนกับสิ่งที่เขาทำลงไปหากจะต้องรับผิดเขาก็อยากจะแบกมันไว้คนเดียวที่สำคัญเขาเติบโตขึ้นมาท่ามกลางศัตรูมากมายไม่เคยได้รับความจริงใจจากใครมาก่อนจึงพยายามที่จะเรียนรู้อยู่นางเอกจึงบอกกับเขาทั้งน้ำตาว่าเขาควรจะเรียนรู้การดูแลตัวเองรักตัวเองไม่ทำอะไรที่เสี่ยงกับชีวิตเพื่อคนที่รักเขาบ้างจากนั้นก็โผล่กอดเขาเอาไว้แน่นพระเอกจึงกอดปลอบพร้อมกับสัญญาว่าต่อไปเขาจะไม่ทำอะไรที่เสี่ยงต่อชีวิตตนเองอีกทำให้เธอต้องเป็นห่วงเช้าวันต่อมาชายาสามแอบมาพบนางเอกเพื่อขอความช่วยเหลือจากเธอขอให้นางเอกไว้ชีวิตตนกับครอบครัวด้วยและกับการบอกแผนการที่องค์ชายสามกำลังจะก่อกบฏให้ฟังนางเอกจึงบอกว่าเธอจะลองเชื่อนางดูสักครั้งจากนั้นก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้พระเอกฟังและคิดว่าชายาสามน่าจะพูดจริงเพราะวันก่อนตอนบุกเข้าไปวังเพื่อเอายาถอนพิษมาให้เขาเธอเห็นองค์ชายสามทำตัวลับๆล่อๆอยู่ข้างนอกแวบหนึ่งซึ่งเขาอาจจะแอบหนีออกมาเพื่อหากำลังเสริมจริงๆก็เป็นได้พระเอกจึงให้องครักษ์ไปเตรียมกำลังเอาไว้หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นส่วนเขาจะเข้าวังไปดูเหตุการณ์ข้างในนางเอกจึงขอไปด้วยพร้อมให้ป้ายคำสั่งกองทัพกับสาวใช้ไปเพื่อให้นางไปเตรียมกำลังทหารเอาไว้เช่นกันหากเกิดเรื่องฉุกเฉินขึ้นจริงๆจากนั้นทั้งสองคนก็เข้าวังไปด้วยกันเมื่อไปถึงทั้งสองคนก็พบฮ่องเต้นอนสลบอยู่บนพื้นแล้วจากนั้นองค์ชายสามก็ตามมาและให้ทหารจับกุมพวกเขาเอาไว้ข้อหาลอบปงผชนฮ่องเต้นางเอกกับพระเอกจึงถูกพาตัวไปขังไว้ในห้องก่อนทำให้นางเอกรู้ตัวว่าถูกชายาสามล่อให้มาติดกับเข้าจนได้นางไม่เคยบริสุทธิ์ใจจริงๆตกดึกคืนนั้นพระเอกกับนางเอกแอบไปหาฮ่องเต้ในตอนดึกเพราะอยากรู้ความจริงทุกอย่างจึงเห็นเขากำลังถูกสนมเอกซูกำลังวางยาพิษเขาอยู่ซึ่งเรื่องแผนการในครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ตอนที่สนมเอกซูจะถูกส่งไปขังยังตำหนักเย็นแล้วนางจึงแกล้งขอร้องฮ่องเต้ขอพบลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายก่อนไปได้ไหมจากนั้นก็ช่วยโอกาสเล่นงานเขาทีเผลอจนได้รับบาดเจ็บไม่พอยังวางยาพิษซ้ำเติมอีกและให้ชายาสามไปส่งข่าวล่อพระเอกกับนางเอกให้มาติดกับเพื่อจะใช้ข้ออ้างล่อปงพระชนฮ่องเต้เล่นงานพวกเขาเมื่อแผนการทุกอย่างถูกเปิดเผยและคิดว่าตัวเองชนะแล้วสนมเอกซูจึงสารภาพทุกอย่างออกมาจนหมดว่าเป็นนางเองที่วางยาพิษแม่ของพระเอกทำให้ฮ่องเต้โกรธมากแต่ก็ไม่มีปัญญาจะทำอะไรได้และเพื่อจะผลักดันให้องค์ชายสามลูกชายเพียงคนเดียวของนางได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้สนมเอกซูจึงจะสังหารทุกคนเพื่อให้หมดเสี้ยนหนามอีกด้วยพระเอกกับนางเอกจึงต้องสู้ตายกับเหล่าทหารกบฏจนหนีออกมาถึงประตูทางออกพระเอกจึงเลือกอยู่ต่อสู้กับทหารเพียงคนเดียวเพื่อปล่อยให้นางเอกมีโอกาสนี้ไปแจ้งข่าวให้กำลังเสริมที่พวกเขาเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้มาช่วยทำให้ฝั่งกบฏถูกจับกุมในที่สุด
องค์ชาย3จึงถูกลงโทษปลดเป็นสามัญชนและกักบริเวณอยู่ในจวนไปตลอดชีวิตอีกทั้งยังเป็นลูกคนโปรดทำให้ฮ่องเต้จึงสั่งประหารไม่ลงส่วนหนุ่มรักของเขาก็เช่นกันแม้จะทำความผิดเอาไว้มากมายก็ยังไม่โดนโทษประหารแต่ถูกจับขังไว้ในตำหนักเย็นไม่ให้ออกมาพบเจอกับโลกภายนอกอีกต่อไปตลอดชีวิตทำให้นางรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ไม่ได้จึงคิดจะกำจัดพระเอกให้ตายไปให้รู้แล้วรู้รอดจึงดึงปิ่นปักผมของตนออกมาและพุ่งเข้าใส่เขาทันทีแต่พระเอกเร็วกว่าคว้าดาบสั้นมาจัดการนางได้ก่อนปลิดชีพนางในดาบเดียวทำให้ฮ่องเต้เมื่อเห็นสนมรักถูกปลิดชีพไปต่อหน้าต่อตาจึงกระอักเลือดออกมาทันทีจากนั้นอาการป่วยก็ทรุดหนักลงเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความปกติอีกครั้งพระเอกก็พานางเอกแวะมาเยี่ยมฮ่องเต้ที่อาการทรุดหนักลงเรื่อยๆใกล้จะไม่รอดเต็มทีเพราะพิษแทรกซึมเข้าสู่อวัยวะทุกส่วนของร่างกายไปหมดแล้วอีกครั้งยังสะเทือนใจกับภาพเหตุการณ์สนมรักถูกปิดชีพต่อหน้าต่อตาไม่หายยิ่งไปกว่านั้นยาถอนพิษขวดสุดท้ายที่มีนางเอกก็ได้ขู่บังคับเอามาก่อนหน้านี้เพื่อช่วยชีวิตพระเอกแล้วด้วยทำให้ฮ่องเต้จึงยากที่จะรอดนอกเสียจากว่าจะได้รับยาถอนพิษขวดสุดท้ายนี้ไปพระเอกจึงไปขอให้ฮ่องเต้ยอมสารภาพความจริงทุกอย่างออกมาให้หมดที่เขาเคยทำลงไปเพื่อแลกกับยาถอนพิษซึ่งเขาก็ยอมรับทุกอย่างว่าเป็นคนวางแผนใส่ร้ายครอบครัวนางเอกเองเพราะกลัวจะเป็นภัยเพราะเห็นมีกำลังทหารมากเกินไปรวมทั้งปล่อยให้แม่ของพระเอกถูกวางยาพิษเพราะกลัวอำนาจฝั่งครอบครัวของพระเอกไม่พอยังทอดทิ้งพระเอกที่เป็นลูกแท้ๆของตนด้วยเพราะกลัวถูกแย่งชิงตำแหน่งอีกก่อนจะลงนามสารภาพผิดในหนังสือเพื่อคืนความบริสุทธิ์ให้กับทุกคนและขอยาถอนพิษจากพระเอกด้วยเพราะยังไม่อยากตายพระเอกจึงมอบขวดยาถอนพิษคืนให้นางเอกไปและให้เธอตัดสินใจว่าจะให้มันกับฮ่องเต้ไหมเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเธอนางเอกจึงบอกว่าขอให้ฮ่องเต้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่จากนี้ไปชดใช้ให้กับทุกชีวิตที่เขาเคยพลากไปจากนั้นเธอกับพระเอกก็จับมือกันเดินออกมาปล่อยให้ฮ่องเต้คุ้มคั่งอาละวาดอยู่ในห้องเพียงลำพัง2 เดือนต่อมาหลังจากฮ่องเต้สวรรคตขุนนางที่เคยทำผิดทุกคนก็ถูกสั่งประหารตามไปทันทีพระเอกจึงได้ขึ้นครองราชย์เขาจึงให้ทุกคนจัดเตรียมพิธีแต่งตั้งฮองเฮาให้ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเพื่อนางเอกแต่เธอกลับบอกเขาว่าจะขอกลับไปอยู่บ้านเกิดกับครอบครัวเพราะได้รับจดหมายจากพ่อส่งมาให้ทำให้พระเอกเศร้าเสียใจมากที่ในวันที่เขาประสบความสำเร็จเธอเลือกที่จะจากไปแต่แล้วเมื่อพิธีขึ้นครองราชย์แต่งตั้งฮ่องเต้คนใหม่มาถึงเธอก็มาเซอร์ไพรส์เขาแต่งตัวในชุดฮองเฮาเต็มยศพร้อมบอกกับเขาว่าเธอเปลี่ยนใจไม่ไปจากเขาแล้วจะคอยอยู่เคียงข้างเขาตลอดไปพร้อมลูบท้องให้เขาดูด้วยทำให้พระเอกดีใจมากที่ในที่สุดเขาก็กำลังจะเป็นพ่อคนมีทายาทเป็นของตัวเองจากนั้นทั้ง2 คนก็เดินจูงมือกันเดินเข้าไปยังวังหลวงเพื่อรับคำอวยพรจากทุกคนเป็นฮ่องเต้และฮองเฮาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขจบบริบูรณ์